วัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เครื่องเล่นทอร์นาโดนะครับ3 นาทีนะจ๊ะใครไม่ไหวยกมือกลางกระบาดนะครับ3 minutes automatic ไปครับ let's go ลุยจ้าสูงขึ้นมาสุดท้ายครับช่วงนี้สุดท้ายอีกต่อครับค่อยๆชะลอเลยครับจบแล้วนะจ๊ะสายเซฟตี้เบลครับ please take off your safety belt take off safety กดสายเบลนะครับงัดฝาทิปล็อกขึ้นนะครับงัดฝาดึงสายแล้วกดเบลได้เลยครับผมเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับที่บอกครับถ้าเราผลักให้สุดจะ push up ผลักให้สุดจะได้ลงง่ายๆนะฮะเวลาลงระวังด้วย